ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาทำเมนูอร่อยๆกันครับเป็นตำมั่วทะเลครับมีอะไรบ้างก็มีหอยแครงครับมีปลาหมึกมีกุ้งนะครับผักมีอะไรบ้างมีคะน้าครับใส่คะน้ามะเขือเทศมะนาวแล้วก็พริกกับกระเทียมแล้วก็น้ำตาลนะครับแล้วก็มีผงชูรสมีปลาครับที่สำคัญน้ำปลาครับเพราะว่าวันนี้จะใช้ระบบการคนใส่กระมังครับกระมังเลยเพราะว่าครกเล็กก็จะถ้าตำมันจะเละครับขั้นต่อไปก็จะปรุงครับก่อนอื่นก็เอาหอยลงไปก่อนเลยครับหอยเอาตัวนี้ลงไปก่อนวันเยอะครับวันชอบแล้วก็บีบมะนาวใส่ก่อนเลยมะนาวใส่ก่อนครับอันนี้เป็นปกติก็จะตำแต่วันนี้มาแบบคนใส่กระมังเลยครับมันเยอะครับใส่มะนาวแล้วก็คนครับคนให้เข้ากันแล้วเราก็เอาเนี่ยครับพริกกับกระเทียมน้ำตาลครับนิดหน่อยอันนี้ก็ผงน้ำปลาเขย่านิดนึงครับแล้วแต่เราชอบครับน้ำปลานิดนึงครับหยดลงไปก็คนครับคนให้เข้ากันใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวใครชอบเผ็ดก็พริกใส่ครับจับหลังจากนั้นก็เอาผักลงครับคะน้าครับมะเขือเทศครับแล้วคนให้เข้ากันอันนี้ก็เป็นเมนูตำถ้ามีครกก็ตำมั่วทะเลครับใส่ผักคะน้าครับสูตรแบบแซ่บอีสานบ้านเราทำแบบง่ายๆครับอันนี้ก็เสร็จแล้วครับรสชาติถือว่าสุดยอดแน่นอนครับเสร็จแล้วครับชิมแล้วอร่อยแน่นอนเทใส่กระมังครับประสาทกระมังนี่ก็เอาไว้ใช้คนปกติก็ตำเอาครับก็คือตำมั่วทะเลใส่ผักคะน้าครับแต่วันนี้ไม่ได้ตำก็คือใช้คนเอาใส่กระมังครกเล็กแต่ถ้าตำแล้วมันก็จะเละไปหน่อยก็เลยไม่ได้ตำก็คือใช้คนนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับการทำอาหารวันนี้เมนูแบบอร่อยครับสวัสดีครับนี่ครับน่ารับประทานมากเลยสุดยอดครับเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ